สวัสดีครับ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 อย่างแรกเลยที่อยากให้ครูวินทำครับผมอยากให้ทำเลยเหรอเอาละตื่นเต้นละไวรัลอันไหนเอ่ยมันแอบมีเยอะเหมือนกันคนดื้ออยากได้ยินจากปากครูวินราตรีสวัสดิ์ครับคนดื้ออย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอใช้ฝันยำหนุนครับผมครับน่าจะสาแก่ใจทุกคนครับผมเนี่ยพี่รอไปทั้งวันเลยอยากให้โอ้โหรอตั้งแต่เช้าเลยนะฮะถึงวันนี้ก่อนครับผมวันนี้อยู่กันที่ Moment with you นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมนะครับเพราะว่าปลายปีที่แล้วก็มีโอกาสได้มาเปิดตอนเป็นชิดลมพิงค์นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นท้ายปีกับเซ็นทรัลชิดลมอีกครั้งนะครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งมาหาของขวัญให้กับคนที่เรารักที่นี่กันด้วยครับมีเตรียมของขวัญไหมคะให้ใครหรือให้ตัวเองมีไหมคะปีนี้เตรียมของขวัญน่าจะไม่มีครับผมของขวัญที่มีให้ตัวเองน่าจะเป็นวันหยุดมากกว่าครับปีนี้แบบจะเขาดาวเรื่องการนอนเหรอหรือยังไงปีนี้เขาดาวไม่มีงานเลยครับผมก็เลยได้พักนิดหน่อยครับผมไม่ต้องปกติแบบเวลาเขาดาวคุณทำอะไรมีกิจกรรมอะไรส่วนใหญ่โดยปกติเขาดาวถ้าไม่ได้ทำงานจะออกไปตามที่ต่างๆครับผมเพราะว่าเป็นคนชอบฟังเพลงเป็นคนชอบฟังดนตรีก็เลยแบบช่วงเขาดาวจะเป็นช่วงที่แบบมิวสิกเฟสจะเยอะช่วงเล่นเขาดาวจะเยอะดังนั้นไปหนึ่งที่เนี่ยจะได้เจอกับศิลปินหลายๆคนก็จะสบายเวลาเทศกาลไปที่ต่างๆใช่ครับผมการก็ไปเล่นสงกรานต์ไปแบบหมดเลยใช่ครับใช่ครับคือเป็นคนชอบกิจกรรมสายคือใช้คำว่าเป็นคนติดเพื่อนแล้วกันไม่ใช่เป็นคนติดกิจกรรมคือเป็นคนชอบอยู่กับเพื่อนนะผมดังนั้นถ้าเพื่อนไปไหนเราจะไปด้วยขอให้ได้อยู่กับเพื่อนก็พอแล้วมีเพื่อนชวนหรือยังครับผมเขาดาวนี้ยังครับน่าจะต้องรอแบบสักวันที่28 29อย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยแพลนกันอีกทีใช่มีชวนคนดื้ออะไรไปนะคนที่เขาดื้อโอ้ยคนดื้ออาจจะอยู่ด้วยกันทั้งปีแล้วมั้งเขาอาจจะไม่อยากชวนเปล่าไม่รู้เขาเหมือนกันนะผมเขาอาจจะมีแพลนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่คนดื้อเขาก็อาจจะไม่ว่างหรือเปล่ามันตัดพ้อครับเปล่านะครับแค่พูดตามความจริงครับถ้าคนดื้อได้ยินจะบอกอะไรเขาคนดื้อคือใครล่ะคนดื้อเฉยอ๋อคนดื้อเฉยๆเหรอครับผมก็คนที่เขาดื้อเขาได้ยินเราอยากจะบอกอะไรเขาหรอก็จะบอกว่าราตรีสวัสดิ์ครับคนดื้ออย่าดื้อกับบทไปนั้นเอาเรื่องจริงจังเนาะก็ขอบคุณมากๆที่ทำงานด้วยกันทั้งปีนะครับผมแล้วก็ปีหน้าลุยกันต่อครับตอนนี้คือเป็นไวรัลแทบจะทุกปีสาธุครับผมสาธุจริงๆครับได้เช็คไหมคะว่าแบบโอ้โหอะไรเป็นขนาดนั้นจริงๆแล้วก็แอบเห็นบ้างครับผมก็ถ้าพูดตามตรงที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนอกจากที่คนเอาประโยคไปเล่นแล้วเนี่ยคือการเห็นพี่ๆน้องๆในวงการทั้งบันเทิงแล้วก็ทั้งเพลงทั้งทีป๊อปเนี่ยเอาประโยคนี้ไปพูดกันเยอะมากๆครับผมก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยกับการที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มาสักพักครับตอนแรกภูมิคิดไหมว่าโหกระแสมันจะแรงขนาดนี้เพราะมันแรงตั้งแต่เริ่มเลยนะคือคิดว่ามันน่าจะมีโมเมนต์ที่ไวรัลแต่ไม่คิดว่าจะไปไกลขนาดนี้ครับผมคือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมี Impact Effect ขนาดนี้เพราะว่าผมจำได้เลยว่าวันที่เรารู้สึกว่ามันไปไกลมากๆคือวันที่ทางพวกพี่ๆในวงการเกาหลีเขาเริ่มออกไปพูดกันแล้วผมก็นั่งคุยกับปอนว่าแบบโหนี่มัน
นี่มันเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่มันแบบนี่มันไปไกลอยู่เหมือนกันดังนั้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันสำหรับอีก6 EP ที่เหลือครับผม จะว่าอีก6 EP มันจะมีพีคกว่านี้ปะ เรื่องประโยคผมไม่แน่ใจแต่ว่าในเรื่องประโยคไวรัลผมไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่าในเรื่องความตลกเนี่ยพีคกว่าแน่นอนครับผมเพราะว่าอย่างพรุ่งนี้ EP ที่ 5 ก็มีโมเมนต์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าดูจาก 1-4 ที่คนชอบกันมันมีฉากหนึ่งใน EP ที่ 5 ที่ผมว่าคนชอบมากๆแล้วก็อาจจะเป็นไวรัลได้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูเหมือนกันครับผม ถ้าพูดถึงว่า 4 EP ที่ผ่านมาสำหรับคุณรู้สึกว่าประโยคไหนที่มันโดนสำหรับคุณที่สุด อาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่มากค่ะ เอาจริงๆนะพี่แบบพูดตรงๆเลยนะ ผมเฉยๆกับทุกประโยคมากเลย เพราะว่าผมอยู่กับมันตอนถ่ายทำอะ จะผมอยู่กับมันแล้วแบบเวลาเราอ่านบทแล้วเราอยู่กับอะไรบ่อยๆเนาะโดยเฉพาะคนทำงานถ้าเราเป็นคนตรวจงาน หรือว่าคนที่อยู่กับชิ้นงานนั้นน่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบพิเศษอะไรนะ แต่ว่าพอเห็นว่าคนแบบคือฮาแล้วคนชอบสิ่งเนี้ยเราก็แบบดีใจไปด้วย เพราะว่าตอนถ่ายทำพูดตรงๆเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้ครับผม มีอีกประโยคนึง ครับ คือตอนที่เป็นแผล ครับอ๋อ พูดจำประโยคได้ไหมคะ ของผมหรือของปอนครับผม ของปอนที่เขาต้องจับมือเราแล้ว อ๋อการที่เธอทำหน้าเศร้าแบบนี้ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกเห็นใจเธอมากขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นป่ะครับใช่ไหมครับ ไม่มันมีไอตอนที่ได้โปรดเกิดสว่างนะ อ๋อ EP แรกสุดเลยใช่ไหมครับผมใช่คือตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะไวรัลขนาดนี้ครับผมแค่รู้สึกว่าแบบเป็นมุกที่ตลกดีที่ฮาดีคือตั้งแต่ตอนที่อ่านเป็นบทในห้องวิทูแล้วครับผมแต่ว่าก็อันนี้คือเกินความคาดหมายของทั้งผมทั้งปอนและทั้งผู้กำกับมากๆเลยครับ ตอนพูดโมเมนต์นั้นเป็นยังไงบ้างที่เราเห็นกับตาอย่างนั้น เอาจริงๆสำหรับผมรู้สึกว่าไม่ได้ตลกไปด้วยกับตัวละคร เพราะว่าณวันถ่ายทำรู้สึกว่าเราในฐานะตัวละครคือมันคือรีแอคชั่นตามตัวละครเลยครับผมคือคุณเป็นอะไร มันไม่ใช่แบบเห็นแล้วขำมันคือแบบคุณเป็นบ้าอะไร คุณมีสติหน่อยครับผมก็เลยพอมาได้ดูในจออีกทีอ่ะมันถึงเลยแบบสิ่งนี้มันตลก แต่ณตอนนั้นในวันถ่ายทำอะไม่ได้รู้สึกว่าตลก 4 EP ที่ผ่านมามีช่วงไหนที่แบบว่าภูวินไปขายหน้าเซ็ตไว้ไหม จริงๆแล้วมีครับผมแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วของผมกับปอนถ้าจะขายอะไรเนี่ยจะมักจะเล่นไปก่อนเลย ดูเชิงว่าเขาซื้อไหมใช่แต่ก็โมเมนต์ครับผมอย่างเช่น อันนี้เราได้ไอ้ช็อต EP ที่แล้วที่ล่าสุดอะครับที่พีชจะป้อนขนมแล้วคุณทีบอกว่าคุมอาหารน่ะคือจริงๆแล้วในบทไม่มีครับ ทั้งไอ้คุมอาหารและทั้งป้อนอ่ะคือไม่มีคือตอนนั้นอะพี่เอกภูมิกับไม่สั่งคัดสักที แล้วผมก็รู้สึกว่าหาอะไรทำดีอ่ะป้อนขนมแล้วกัน แต่ผมรู้ในใจอยู่แล้วว่าอ่ะลองดูก็ได้เพราะว่าทั้งผมทั้งปอนคุมอาหารทั้งคู่ไม่กินอะไรแบบที่เป็นของหวานอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบลองดูแล้วกันอ่ะจิ้มให้แล้วปอนก็หันมาแล้วก็ตอบว่าฉันคุมอาหารอยู่ แต่ผมก็รู้แหละว่าอันนั้นไม่ใช่คุณทีละแล้วปอนตอบว่าฉันคุมอาหารอยู่ฉันไม่ยอมกินครับผมก็จะมีแบบแก๊กเล็กๆน้อยๆในแต่ละซีนไทยซีนที่คนดูอาจจะลองไปดูกันได้ลองเดากันดูว่าอันไหนเป็นอินโฟไวส์อันไหนเป็นที่ขายไป หลายคนถามว่าสรุปแล้วปอนเล่นคุณทีหรือปอนเป็นคุณทีปอนก็ไปใช้ชีวิตหรือเปล่านะ ปอนเป็นคนทีครับ นี่ได้รับการยืนยันจากคุณทีแล้ว ปอนเป็นคนทีครับ ไม่คือไม่เบอร์นั้นไม่เบอร์นั้น แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไร การที่ปอนเป็นคุณทีได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้คือหนึ่งนอกจากสกิลปอนที่เก่งมากๆในการแสดงต่อมาเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความที่เขาสามารถพูดอะไรแบบนี้ได้แบบเป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่งตัวเขามีสกิลอย่างนี้ที่แบบ ไม่ใช่ทุกคนจะมีพูดตามตรงแล้วกัน เพราะผมพูดไปมันก็ไม่ได้ดูธรรมชาติขนาดนั้นด้วย ดังนั้นก็เป็นอะไรที่แบบน่าชื่นชม แปลว่าในชีวิตจริงเขามีไหมไอ้พวกแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วภูวินหันไปมีสติเลยปอนเลย ครับ จริงแรกๆตอนรู้จักกันก็เยอะอยู่ฮะ ประโยคนี้แบบเข้าปากเลย ก็ไม่แต่มันเข้าปากครับผม แต่ว่าพอเรียนรู้พอเข้าใจกันก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบอีกมุมหนึ่งของคนคนหนึ่งครับผม แล้วอย่างภูวินกับน้องพีชซิงค์กันยังไงบ้าง ยากครับ
รู้สึกยากมากเลยตอนต้นเพราะว่าตัวละครตัวพีชเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นเนาะแล้วอยู่กับคุณทีได้ ซึ่งผมยอมรับตามตรงว่าถ้าเป็นผมในชีวิตจริงผมคงไม่อยู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ นะครับผมก็ตอนแรกก็หาตรงกลางยากอยู่ครับผมแต่พอหาได้ก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างโปร่ง อ้าวแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณปอมเขามีอย่างนั้น แต่คุณก็อยู่กับเขามาได้นะ อ๋อมันไม่เบอร์คุณทีครับผม ถ้าเบอร์นั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยได้แต่ว่าก็อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าพอฟีดแบ็กเรื่องของการฝีมือการแสดงคนก็พูดถึงเยอะ ครับผม ล่าสุด ครับ ที่เสียงปืนที่จะต้องมีอาการอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็นอกจากดูจากตัวมีมแล้วดูจากตัวประโยคไวรัลแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชื่นชมในผลงานที่มันเป็นงานอาร์ตไม่ว่าจะเป็นงานภาพงานของผู้กำกับ หรือไม่ก็กระทั่งพาร์ทของพวกผมที่เป็นงานแสดงหรืองานเพลงเองนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่นอกจากเห็นตัวชิ้นงานที่ดังหรือไวรัลจากมีมแล้วก็เห็นมันในฐานะงานอาร์ตชิ้นหนึ่งด้วยครับผม แล้วยอดเทรนก็อยู่มากคือพี เอาจริงๆว่าพี่ผมกลัวมากเลยเนี่ยน่ากลัวมากเลย คือมันเยอะอ่ะมันเยอะจนมันน่ากลัวครับผมคือมันเป็นเรื่องที่ดีครับผมแค่รู้สึกว่าแบบเป็นห่วงเฉยๆว่ามันเหนื่อยแฟนๆหรือเปล่าหรือว่าเหนื่อยคนที่แบบช่วยกันเทรนหรือเปล่า แต่ว่าเห็นทุกคนมีความสุขเห็นทุกคนแฮปปี้ก็ดีใจครับผม แล้วเราร่วมบัตรเทรนด้วยป่ะ ก็มีบ้างครับผมมีไปช่วยบ้างครับ อย่างล่าสุดมันเป็นยังไงคะทีเราโต้แย้งได้เดี๋ยวกันเดือดร้อนกันเราบอกในข่าวถึงได้ว่าทำไมต้องเปลี่ยน เดี๋ยวจะต้องไปบอกเจ้าพี่เมืองฟ้า ทำไมไม่เลือกเรา ไม่คือผมอะเซอร์ไพรส์มากคือจริงๆเราไม่ได้อะไรเรื่องชื่อหรอกแค่พิมพ์ไปเล่นๆแหละแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากที่คนมาเล่นกับพวกเราเยอะขนาดนี้ในการแบบเปลี่ยนชื่อทั้งนอกจากพี่วินแล้วพี่ฟอสด้วยในร้านลาวี่ของเขานะครับผมก็เล่นใหญ่กันมากเลยอ่ะทั้งพี่วินพี่ฟอสอะเปลี่ยนในแอป Delivery หมดเลยอ่ะนอกจากเปลี่ยนป้ายชื่อหน้าร้านด้วยเปลี่ยนแอป Delivery ด้วยแล้วโหร้านพี่วินกับร้านพี่ฟอสอ่ะสาขาเขาไม่ได้น้อยๆนะเขาหลายสาขาอยู่นะก็ขอบคุณมากครับที่มาเล่นด้วยแล้วก็ทุกคนครับนอกจากดูสถิติ5 4 3 2ผมเนี่ยแหละไม่มีสตินอกจากวันเสาร์นี้ดูมีสตินะคุณที EP 5นะครับผมก็อาจจะสั่งแฟตคารองทีพีชนะครับผมมากินที่บ้านนะครับพร้อมเครื่องดื่มทีพีชนะครับผมจากร้านลาวี่นะครับมาดื่มที่บ้านด้วยพร้อมกับดูทีพีชบนจอนะครับผม เรายอมง่ายจังเลยอ่ะ ฮะ เรามาก่อนแล้วเราเป็นพีมาก่อนไง ฮะ ทำไมเรายอมง่ายจังล่ะคุณวิน พิธีก็ได้ครับ อะไรอร่อยเอาตามนั้นครับผม มีเทคโนโลยีทำไมว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอพี่ อุ้ยผมเห็นคือผมอะเห็นสิ่งนี้เพราะว่าปอนส่งมาเมื่อเช้าปอนส่งมาเมื่อคืนก่อนว่าเรื่องลาวี่เปลี่ยนรอบนึงแล้วปอนส่งมาเมื่อเช้าตอนพี่วินอะเปลี่ยนแล้วอีกรอบนึงแล้วพวกผมก็นั่งคุยกันว่าแบบเอ้ยมันพวกพี่แกเอาเรื่องอยู่นะ แต่สนุกครับสนุกในการที่ได้เห็นแบบอะไรแบบนี้มากๆครับผม คิดไหมว่าแฟนๆหามุกมันเล่นได้เยอะขนาดนี้ คิดว่าทุกคนเก่งมาก คิดว่าทุกคนเก่งมากครับผม แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันสนุกดีเพราะว่ามันไม่ใช่การตอบโต้วันเวระหว่างแบบคนดูซีรีส์กับตัวซีรีส์เอง เพราะว่ามันไปถึงแวดวงอื่นๆด้วยครับผม แล้วอีก6 EP มันเป็นยังไงบอกสิ อีก6 EP เหรอครับผม สป ก็ อยแบบความเข้มข้นนิดนึงสิสปอยแบบไม่ตลอด เบียวขึ้นเรื่อยๆ ตลกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันดังนั้นฝากดูกันด้วยครับผมว่าเรื่องราวของตัวละคร2ตัวนี้แล้วก็ตัวพี่ๆน้องๆเองในเรื่องครับผมทั้งเพอร์ซันต้าทั้งวิลเลียมเอสพูดได้แล้วมีวิลเลียมพูดได้แล้วนะครับผมเพอร์ซันต้าวิลเลียมเอสนะครับผมแล้วก็บอนนี่นะครับผมแล้วก็พวกพี่ๆแคสที่เหลือด้วยนะครับว่าพวกเราจะเป็นยังไงหรือจะไปจุดจบกันที่ตรงไหนนะครับผม เซอร์ไพรส์ใช่ไหมวิลเลียมเซอร์ไพรส์นะ หมายถึงวิลเลียมเซอร์ไพรส์ไหมหมายถึงว่ายังไงครับมัน เพราะว่าหลายคนเหมือนแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์กินมูกันมาของเขา ก็พี่เคยเห็นที่เป็นพี่ชาวีพูดเซอร์ไพรส์ป่ะครับ เซอร์ไพรส์ แบบนั้นเลยครับผม เซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์ คือพวกผมโดนเซอร์ไพรส์ดอกแรกไปแล้วครับผม
ตอนที่วิลเลียมพูดบนเวทีแฟนคอนเพอร์เซนต้าครับใช่ไหมแฟนคอนเพอร์เซนต้าใช่ไหมครับผมคือยอมรับตามตรงว่าณตอนนั้นที่ปอนไปขึ้นกับวิลเลียมเนี่ยผมพี่เอ็กซ์ภูมิกับและเอสเนี่ยนั่งดูไลฟ์สตรีมมิ่งอยู่ที่กองถ่ายครับแล้วนั่งกินข้าวในจังหวะที่วิลเลียมพูดประโยคนั้นพอดี แล้วก็เลยหันหน้ามองกันแล้วก็ถามว่าแล้วผมก็เปิดถามพี่เอ็กซ์ก่อนเลยว่า อย่างนี้คือผมพูดได้แล้วใช่ไหม แต่พี่เอ็กซ์ค่ะบอกว่า ก็อาจจะยังครับผมแต่ว่าก็เก็บความลับมานานแล้วก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่คอยเก็บความลับไปกับพวกเรานะครับผม จะมีเซอร์ไพรส์กว่านี้ไหมเอาแล้ว เซอร์ไพรส์กว่านี้ไหมผมว่ามันมีเซอร์ไพรส์แต่จะกว่านี้ไหมอาจจะแล้วแต่คนดูแล้วกันดังนั้นฝากติดตามกันด้วย โอเค ครับขอบคุณครับ ไม่เมื่อกี้จะให้พี่ภูวินเนี่ยพูดประโยคนั้น ประโยคไหนครับ สวรรค์ อ๋อได้ครับผมโอ้โหทุกกล้องขึ้นมาเลย ทุกคนรอฟังจากคุณ อาจจะไม่ดีเท่าออริจินอลนะครับ ไม่ ผ เป็น ม ไร ได้โปรดเถิดสวรรค์ได้โปรดอะไรนะ พี่จำได้ไหมนะ ปวดของเธอมาลงที่ชาแต่เพียงผู้เดียว โอเค 5 4 3 2 ได้โปรดเถิดสวรรค์ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดที่มีมาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว คลิปนี้ไวรัลนี้จะไปสู้กับยายซันนะขอบคุณนะคะภูวิน ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อัพวินห้องนี้นะคะ ครับ 1 2 3 1 2 3เกิดขึ้นนะคะ1 2 3ไม่ขอบคุณภูวินครับไม่ต้อง ครับ ทำภูวินจะพูดค่ะ ครับผม ปวดต้นขาปวดข้อ ครับ เ